ถ้าจะพูดถึงกลุ่มโจรเงามายาในเรื่อง Hunter x Hunter แล้วก็หลายๆคนก็จะมีความคิดเห็นตรงกันนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีทั้งความโหดร้ายความแข็งแกร่งแล้วก็ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างแรงกล้าเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาอย่างยาวนานหลายสิบปีรวมถึงพวกเขาเนี่ยมีความโหดเหี้ยมอำมหิตระดับที่ทำให้ทั้งโลกเนี่ยต้องขวัญผวาเลยทีเดียวอย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่ากลุ่มโจรเงามายาเนี่ยเขาสามารถทำทุกสิ่งได้เพื่อสิ่งที่เขาต้องการอย่างเช่นการกวาดล้างเผ่าคูของโคลาบิก้าเป็นต้นซึ่งเราก็เพิ่งทำคลิปไปเนาะเกี่ยวกับอดีตของโคลาบิก้านะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมก็ไปรับชมก่อนได้นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาชวนพวกคุณไปรู้จักกับพวกเขาให้มากขึ้นกลุ่มโจรที่เป็นที่น่าหวาดหวั่นของทั้งโลกเนี่ยในตอนกำเนิดขึ้นมันกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไงและกำเนิดขึ้นจากที่ไหนโดยใครเรื่องนี้นะครับถูกเฉลยใน Hunter x Hunter ตอนที่395 ถึง 397ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับจริงๆหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วแหละว่าจริงๆแล้วเมมเบอร์ของกลุ่มโจรเงามายาเนี่ยมันมีการสับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เรื่อยๆนะครับโดยกฎหลักก็คือถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ากลุ่มเนี่ยจำเป็นที่จะต้องสังหารคนเก่าทิ้งก่อนไม่ก็ต้องทำอะไรสักอย่างให้กลุ่มโจรเนี่ยยอมรับนะครับถึงจะได้เข้ามาในกลุ่มแทนที่คนว่างจะเห็นกันแล้วแหละว่ามันเปลี่ยนมาหลายกลุ่มหลายแบบหลายรุ่นมากแต่หลักๆเนี่ยในสมาชิกกลุ่มโจรเงามายาเนี่ยก็ยังเป็นสมาชิกรุ่นที่1กันน่าจะเกินครึ่งนะครับเพราะรุ่นที่1นั้นเนี่ยมีสมาชิกถึง9คนเลยทีเดียวโดยที่สมาชิกดั้งเดิมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคุโรโร่ปาคุโนดาอุโบกินแฟรงกินชาแนกมาจิฟริงเฟตันแล้วก็โนบุดากะนั่นเองนะครับ9คนนี้คือออฟฟิเชียลของกลุ่มโจรเงามายาแต่รู้กันไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยออริจินอลยิ่งกว่านั้นอีกเนี่ยมีด้วยกันถึง11คนครับในวันนี้แหละผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้จากกลุ่มเพื่อนเล่นด้วยกันขำๆสนุกๆมันกลายเป็นกลุ่มโจรที่ทำให้ทั้งโลกเนี่ยหวาดผวาได้อย่างไรกับ Hunter x Hunter จุดกำเนิดกองโจรเงามายาเรื่องเนี่ยก็จะเปิดมาที่นครดาวตกนะครับซึ่งนครดาวตกเนี่ยก็เป็นที่รู้กันดีนะครับว่ามันเป็นสถานที่ที่แบบไม่ควรอยู่นะครับมันฟิลเหมือนแบบที่ทิ้งขยะของโลกแล้วก็เป็นแบบศูนย์รวมพวกเด็กกำพร้าต่างๆนานาอารมณ์เหมือนสลัมจริงๆเว้ยแต่ว่าเป็นทั้งประเทศนะครับนครดาวตกเนี่ยซึ่งที่แห่งนี้เองนะก็มีกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งละกันที่เขาเนี่ยกำลังวิ่งเล่นกันอยู่หรือจริงๆต้องบอกว่าวิ่งไล่จับกันอยู่โดยคนที่กำลังวิ่งหนีเนี่ยนำโดยคุโรโร่ลูซิเฟอร์แฟรงคินแล้วก็ต่วงชาแนกด้วยกันนะ3คนนะครับพวกเขา3คนนี้ได้ไปพบเจอวิดีโอม้วนหนึ่งครับซึ่งน่าจะเป็นวิดีโอที่แบบน่าสนุกมากๆพวกเขาก็เลยจะพยายามพาวิดีโอเนี้ยหนีไปจากกองขยะตรงนี้ให้ได้ซึ่งเจ้าถิ่นกองขยะตรงเนี้ยไม่ใช่ใครอื่นนะครับแต่เป็นอุโบกินที่อยู่กับมาจินั่นเองแล้วเขาก็ประมาณว่าแบบห่วงก้างที่แบบเฮ้ยมึงจะมาขโมยวิดีโอจากถิ่นของกูเหรอวะไม่ได้เลยเว้ยอะไรเงี้ยนะครับก็เลยเกิดการปะทะขึ้นนะระหว่างอุโบกินแล้วก็แฟรงกินนะครับรุ่นใหญ่ซัดกันเพื่อให้คุโรโร่พาวิดีโอม้วนเนี้ยหนีไปนั่นเองเพราะเขาเชื่อว่าวิดีโอม้วนเนี้ยมันน่าจะเป็นความบันเทิงไม่กี่อย่างที่เราเด็กๆจะได้ดูกันนะครับเพราะว่าม้วนที่แล้วเนี่ยมันดันไปเป็นแบบวิดีโอ2 ภาษาอะไรเงี้ยค่อนข้างน่าเบื่อเพราะฉะนั้นวิดีโอนี้อาจจะเป็นอย่างอื่นที่มันสนุกกว่านั้นก็ได้นะครับก็เลยพยายามพาวิดีโอนี้หนีสุดชีวิตแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าถึงแม้พวกเขาเนี่ยจะเป็นคนละแก๊งกันนะแต่ก็ไม่ได้แบบฆ่ากันจะเอาตายอะไรขนาดนั้นนะก็เหมือนกับเด็กทะเลาะกันธรรมดาโอเคคุโรโร่ก็สามารถพาวิดีโอบนนั้นหนีไปได้นะครับพ้นสายตาเรียบร้อยแต่ในตอนนั้นเองครับที่คุโรโร่ก็โดนดักโจมตีอีกครั้งหนึ่งครับโดยคราวนี้เป็นฟิงค์ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาอย่างเท่เลยนะครับแล้วก็มีเฟตันซ้อนท้ายมาดูหน้าเฟตันนี่แม่งโคตรน่าเอ็นดู หน้าตอนเด็กๆมันแบบมันเด๋อมากนะไม่น่าเชื่อว่าโตมานี่จะเท่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าความสูงก็ใกล้ๆเดิม แล้วก็แน่นอนครับว่าตัวของฟริงค์เนี่ยก็อยากได้วิดีโอม้วนนั้นเช่นเดียวกันนะซึ่งคราวนี้คุโรโร่เนี่ยโอ้โหเฮ้ยกูอยู่ตัวคนเดียวเว้ยหนีไปไหนไม่ได้แล้วคุโรโร่ก็เลยจำเป็นที่ต้องมอบวิดีโอม้วนนั้นให้กับตัวของฟิงค์ไปนั่นเองนะฟิงค์ก็เลยแบบโอเคฉันเอามาละเดี๋ยวฉันเอามาคืนแล้วกันนะคุโรโร่แต่พอหยิบไปปุ๊บลืมบอกไปเดี๋ยวฉันค่อยคืนในสัก100 ปีข้างหน้าแล้วกันนะ แล้วก็แว้นไปพอพวกฟิงค์ขโมยวิดีโอม้วนนั้นจากไปเนี่ยคุโรโร่ก็หยิบวิดีโออีกม้วนหนึ่งที่ซ่อนอยู่มาตะดานนี่เหลี่ยมตันเด็กมาโทเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับนะครับพวกฟิงก็เลยเหมือนกับได้วิดีโอผิดม้วนไปตามนั้นและคุโรโร่เนี่ยก็เลย
นำวิดีโอที่โอ้โหพวกเขาอุตส่าห์ปกป้องกันไม่ได้เนี่ยไปที่โบสถ์แห่งหนึ่งครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าโบสถ์แห่งนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆนะครับถ้าเทียบกับบริเวณโดยรอบที่เป็นเหมือนกับกองขยะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยโบสถ์เนี่ยมันดูศักดิ์สิทธิ์มากเลยแล้วก็แบบดูเป็นเหมือนศูนย์รวมใจของทุกคนที่นี่มากๆนะอันนี้ผมดูตีความจากภาพนะครับทันทีที่คุโรโร่มาถึงโบสถ์เนี่ยก็ได้เจอกับหลวงพ่อคนหนึ่งแล้วกันพอได้ทักทายกันเนี่ยคุโรโร่ก็บอกว่ามีหลุมศพเล็กๆเพิ่มขึ้นอีกแล้วสินะครับหลวงพ่อหลวงพ่อก็บอกว่ามีเด็กเสียชีวิตอีกแล้วจากการลักพาตัวของพวกโจรอะไรแบบนี้อีกแล้วเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงแบบมีหลุมศพของเด็กเพิ่มขึ้นหลวงพ่อบอกว่าใช่เดี๋ยวนี้ไอ้พวกโจรพวกเนี้ยนะมันมาถึงกลางเมืองแล้วนะเพราะฉะนั้นคุโรโร่เธออย่าไปไหนมาไหนคนเดียวนะมันอันตรายมากๆนะครับหลวงพ่อก็พูดอย่างนี้ตรงนี้นะครับก็จะมีการอธิบายเพิ่มเติมว่าเฮ้ยทำไมโจรมาถึงกล้าทำร้ายเด็กจนถึงขนาดที่ว่าเสียชีวิตเกิดอะไรขึ้นในเมืองนี้กันแน่นะครับเขาบอกว่าเพราะเด็กที่เกิดในเมืองนครดาวตกเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่มีใบอนุญาตนะครับหรือก็คือไม่มีใบแจ้งเกิดอะไรประมาณนั้นและการที่ไม่มีใบแจ้งเกิดไม่มีใบอนุญาตพวกนี้ก็เท่ากับไม่มีตัวตนนะเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรกับพวกมันก็ได้เป็นอย่างนั้นจะจับไปเรียกค่าไถ่จะกระทืบเล่นจะทำให้เสียชีวิตเล่นๆทำได้หมดแล้วโอ้โหสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นในนครดาวตกแบบเยอะมากๆนะครับมันมักจะมีพวกกลุ่มคนที่แบบนิสัยไม่ดีนิสัยเหี้ยเนี่ยนะครับขับรถเข้ามาเพื่อที่จะลักพาตัวเด็กบ้างกระทืบเด็กเล่นบ้างอะไรแบบเนี้ยอย่างที่บอกนะครับทำให้แบบเกิดหลุมศพเกิดขึ้นในเมืองแต่ว่านครดาวตกเนี่ยเขาก็มีวิธีการรับมือในแบบของเขาเหมือนกันนั่นก็คือคนของนครดาวตกเนี่ยจะไปเป็นมาเฟียนะครับแลกกับการที่มาเฟียแก๊งมาเฟียเนี่ยจะให้การคุ้มครองเมืองนครดาวตกเอาคนจากเมืองเนี้ยไปอยู่ในแก๊งเพื่อที่ว่าจะให้แก๊งคุ้มครองคนในเมืองแลกกันประมาณนั้นนะครับแล้วเขาก็บอกว่าตั้งแต่มาเฟียแบบเข้ามามีบทบาทในเมืองอะไรเงี้ยก็คนเฒ่าคนแก่ก็เริ่มมีพลังที่เรียกว่าเนนเพิ่มขึ้นก็เป็นจุดกำเนิดของพวกเนนในเมืองนี้ด้วยประมาณนั้นแล้วก็มีการอธิบายเพิ่มเติมว่าและนั่นก็ทำให้คำสาบานที่นำไปสู่การสร้างกฎแห่งกรรมเกิดขึ้นด้วยเช่นกันน่าจะเป็นไอ้คำขวัญอะไรสักอย่างของพวกกลุ่มโจรกามายานะที่บอกว่าชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตเท่านั้นพวกเราจะไม่ปฏิเสธอะไรเพราะฉะนั้นจงอย่าได้แย่งชิงอะไรไปจากพวกเราและนี่ก็คือปฐมบทของการเกิดกองโจรเงามายาหลังจากนั้นเนี่ยตัวของคุโรโร่ก็ขอไปใช้งานเครื่องเล่นวิดีโอนะครับของโบสถ์คือโบสถ์จะมีแบบสื่อการเรียนการสอนอะไรเงี้ยครบถ้วนเลยคุโรโร่ก็เลยจะเอาวิดีโอม้วนเนี้ยไปใส่เครื่องดูเพราะอยากรู้ว่าเฮ้ยมันมีอะไรข้างในแต่ปรากฏว่าในห้องนั้นในห้องที่ไม่ควรมีใครอยู่เนี่ยเขาเจอกับปาคุโนดาปาคุโนดาวัยเด็กนะครับตาสายแจ๋วเลยทั้งสองคนเนี่ยก็คุยอย่างสนิทสนมนะครับตรงนี้เราจะได้รับรู้ว่าคุโรโร่เนี่ยคือไว้ใจปาคุโนดามากนะครับเป็นคนฉลาดเหมือนกันอะไรเงี้ยเงียบๆแต่ฉลาดเหมือนกันอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วปาคุโนดาก็มีการพูดอวดคุโรโร่ว่าเฮ้ยคุโรโร่เนี่ยสามารถพูดภาษาอื่นได้เยอะเลยเหรอทั้งภาษาเจอมากกับภาษาแจนน่าเนี่ยพูดได้หมดเลยเหรอคุโรโร่ก็บอกว่าอ๋อโครงสร้างภาษามันคล้ายกันถ้าพูดอันนึงได้เนี่ยอีกอันนึงก็ไม่ยากแล้วเราก็จะรับรู้ว่าคุโรโร่เนี่ยคือมันพูดภาษาได้เยอะมากๆนะครับจากวิดีโอที่มันเอามาม้วนก่อนๆนั่นนะที่บอกว่าเป็นวิดีโอน่าเบื่อที่แบบเพื่อนๆไม่อยากดูแต่คุโรโร่มันเอามาดูแล้วมันแกะภาษาได้หมดจนมันอ่านได้หมดเว้ยเฮียโคตรเก่งนะครับมันฉายแสงตั้งแต่ตรงนี้ละแต่พอวิดีโอม้วนใหม่ม้วนนั้นเอามาเปิดดูปุ๊บปรากฏว่าเป็นซ่าไม่มีอะไรอยู่เลยก็เลยแบบโถถอดใจละแต่ที่ไหนได้พอผ่านไปประมาณ7-8 นาทีอยู่ๆก็มีการเล่นเกิดขึ้นในวิดีโอม้วนนั้นเป็นขบวนการ Power Ranger 5 สีที่ชื่อว่า Washing Ranger หรือว่าขบวนการทำความสะอาดประมาณนั้นซึ่งก็เป็นขบวนการ Ranger แบบของเด็กๆเลยเด็กๆเห็นเด็กๆก็ชอบอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งวิดีโอพวกเนี้ยมันเป็นภาษาต่างประเทศนะครับเพราะอย่างที่บอกเหมือนกับว่านครดาวตกเขาจะใช้ภาษาแบบนึงส่วนโลกภายนอกก็จะใช้ภาษาอีกแบบนึงอารมณ์เหมือนกับวิดีโอภาษาญี่ปุ่นโดยที่เราอ่านญี่ปุ่นไม่ออกฟังญี่ปุ่นไม่ออกมันก็จะแบบมันก็ดูได้แต่ภาพใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุโรโร่เนี่ยก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราจะเอาวิดีโอเนี้ยไปให้เพื่อนๆดูเนี่ยถ้าเพื่อนๆฟังออกมันต้องสนุกมากแน่ๆเลยงั้นทำไมพวกเราถึงไม่พากย์เสียงทับลงไปล่ะเดี๋ยวเรื่องบทพูดอะไรเงี้ยเดี๋ยวฉันแปลให้นะพวกคุโรโร่เก่งอยู่แล้วอย่างที่บอกไปนะครับคุโรโร่ก็เลยอาสาจะแปลนะวิดีโอพวกนี้แล้วก็อยากให้ปาคุโนดาเนี่ยมาพากย์เป็นสีชมพูซึ่งปาคุโนดาก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะงั้นทำไมเราไม่ให้เพื่อนๆคนอื่นมาช่วยพากย์ได้ล่ะเดี๋ยวฉันจะไปตามชีล่าแล้วก็ซาลาซ่ามาด้วยนะให้พวกเธอเนี่ยมาพากย์สีอื่นด้วยน่าสนใจไหมอะไรเงี้ยนะครับซึ่งคุโรโร่ก็ยิ้มหวานแบบเป็นยิ้มของเด็กๆเลยแบบ
ปาคุนาด้าขอบคุณนะฉันน่ะชอบปาคุงจริงๆเลยนะนี่มีการหยอดเข้าไป1 ทีซึ่งตัวของปาคุนาด้าก็อาจจะแบบเขินๆนิดหน่อยแล้วก็รีบวิ่งไปหาเพื่อนๆนะทั้งชีล่าแล้วก็น้องซาลาซ่านะครับให้มาพากสีอื่นในขบวนการพอไปหาน้องชีล่าแล้วก็ซาลาซ่าเนี่ยแน่นอนว่าทั้ง2 คนสนใจครับแล้วก็อยากจะร่วมในโปรเจกต์นี้เป็นอย่างมากก็เลยแบบตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรามาแบบเริ่มพากย์เสียงกันนะอะไรแบบเนี้ยในระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมีการถามน้องชีล่าด้วยว่าเฮ้ยชีล่าหนังสือที่เธออ่านนั้นคือหนังสืออะไรนะครับซาลาซ่าถามนะชีล่าเขาบอกว่ามันคือหนังสือที่ชื่อว่า Dino Hunter ไงคือฉันน่ะอยากเป็นฮันเตอร์มากฉันก็เลยแบบอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ตลอดซาลาซ่าถามว่าแล้วทำไมไม่อ่านหนังสือหลายๆเล่มวะเป็นฮันเตอร์ก็ต้องอ่านหนังสือหลายๆเล่มหรือเปล่ามันจะได้มีความรู้อะไรเงี้ยซึ่งชีล่าเธอก็มีเหมือนกับอีโก้ของตัวเองนะที่แบบว่าไม่ฉันจะอ่านหนังสือเล่มนี้เล่มเดียวแล้วเป็นฮันเตอร์ให้ได้เป็นอะไรอย่างนั้นนะครับซึ่งภายหลังเนี่ยเราก็จะรู้กันดีนะว่าชีล่าเนี่ยเธอไม่เห็นด้วยกับแก๊งแมงมุมแล้วก็ออกจากกลุ่มไปนะครับแล้วก็บังเอิญเดินไปเดินมาไปเจอคุราปิก้าในอนาคตนั่นเองนะครับเดี๋ยวบอกให้ว่าทำไมเธอถึงออกจากกลุ่มแมงมุมนะเดี๋ยวว่ากันพอปาคุโรด้าไปพาทั้ง2 คนเนี้ยมาหาคุโรโร่ได้แล้วปรากฏว่าอะไรครับปรากฏว่าคุโรโร่ทำบทเสร็จแล้วแม่งบทเป็นปึ้งอย่างเงี้ยแล้วแบบทุกคนก็งงว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยคุโรโร่ทำไมทำบทเสร็จเร็วจังนะทุกคนที่เนี่ยคิดตรงกันหมดว่าคุโรโร่เนี่ยแม่งเกิดมาผิดที่ชัดๆนะครับถ้าคุโรโร่ได้เกิดในที่ดีกว่านี้แม่งคงเป็นอัจฉริยะที่แบบใช้ความสามารถได้ดีกว่านี้แบบเป็น100 ล้านเท่านะครับแต่แม่งเสือกเกิดในแบบนครดาวตกที่แบบเป็นที่รวมของอะไรอย่างเงี้ยความสามารถของมันก็เลยเหมือนแบบไม่ได้ฉายแสงเท่าที่ควรนะทุกคนก็เสียดายในพรสวรรค์ตัวนี้ของคุโรโร่แหละแล้วคุโรโร่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนไปบีบเพื่อนๆว่าแบบเฮ้ยสีส้มต้องพากอย่างนี้สีชมพูต้องพากอย่างนั้นอะไรเงี้ยโอ้โหไปบีบเพื่อนส่วนตัวเขาเองเนี่ยคุโรโร่เนี่ยจะพากทั้งสีแดงสีน้ำเงินทั้งตัวร้ายทั้งอะไรเงี้ยคือพากเยอะมากนับหลายตัวในระหว่างที่เด็กๆกำลังสนุกสนานกับการพากCleansing Ranger เนี่ยนะครับก็ได้มีการตัดฉากไปที่พวกเหมือนกับโจรรถตู้ที่กำลังเหมือนแบบลักพาตัวเด็กๆในเมืองเนี่ยออกไปนะครับเพื่อจุดประสงค์บางอย่างหลังจากนั้นนะครับทุกอย่างก็ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีและแล้วก็ถึงวันที่หนังเรื่องนี้กำลังจะเตรียมตัวฉายละนะก็เป็นช่วงเวลาพิเศษที่แบบหลวงพ่ออะไรเงี้ยก็ตามเด็กๆทุกคนในเมืองมานั่งดูการ์ตูนเรื่องนี้กันก่อนที่จะเข้าไปข้างในโบสถ์เนี่ยก็มีการแจกขนมกันด้วยซึ่งคุโรโร่อะไรเงี้ยก็แบบเป็นคนที่คอยแจกขนมให้กับเพื่อนๆระหว่างนั้นไอ้พวกแก๊งนักเลงนะก็มาอีกแล้วอูโบกินอะไรเงี้ยอูโบกินก็มาด้วยความแบบโกรธแค้นแล้วก็บอกว่าได้ยินว่ามึงเนี่ยใช้วิดีโอที่ขโมยจากกูไปได้สมน้ำสมเนื้อเลยนี่หว่าเอาไว้เดี๋ยวเจอกันแล้วกันนะเพื่อนหลังดูจบโอ้โหมาแบบนักเลงโตเลยคุโรโร่ก็มีความแบบหวั่นวิตกเล็กน้อยนะแล้วก็ต่อไปก็เป็นฟิงก็บอกเฮ้ยถ้าเกิดว่าแรงมันยังเหลือเล่นกับอูโบกินเนี่ยอย่ามาเล่นบอลกับกูต่อปะแต่ละคนคือออกลูกนักเลงแล้วนะในตอนนั้นเองครับซาลาซ่าที่เป็นน้องเล็กสุดเนี่ยก็ได้เอาขนมนะที่มันแบบของหลวงพ่อเนี่ยนะครับมาให้ฟิงแล้วบอกว่าฟิงเอาไปแจกให้หน่อยนะฟิงก็อะไรเนี่ยก็ได้ใครยังไม่ได้ขนมมาเอาเร็วสรุปก็คือน้องซาลาซ่าบอกว่าฟิงเนี่ยเป็นคนใจดีนะถึงจะเห็นว่าลูกนักเลงอย่างนั้นเนี่ยแต่ฟิงใจดีมากเลยไม่ต้องกลัวหรอกนะคุโรโร่นะครับพอคุโรโร่มันโดนคนที่เด็กที่สุดอย่างซาลาซ่าปลอบเนี่ยนะครับมันก็เลยเหมือนออกอาการแบบนิดนึงเหมือนแบบอะไรเนี่ยทำไมซาลาซ่าถึงปราบไอ้เจ้าฟิงลงได้อะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นเองตัวของชิล่าก็บอกว่าว้ายคุโรโร่ตราบใดที่คุโรโร่ยังเอาชนะชิล่าที่เป็นน้องเล็กสุดของที่นี่ไม่ได้เนี่ยเธอก็เหมือนน้องเล็กสุดของที่นี่แหละนะคุโรโร่ก็โดนแซวกันไปนะหลังจากนั้นปาคุโรด้าก็เข้ามาปลอบแล้วบอกว่าไม่ต้องใส่ใจหรอกนะคุโรโร่ฉันรู้ว่านายเนี่ยเป็นคนเอาดอกไม้มาให้ทุกหลุมศพของเด็กๆเลยใช่ไหมล่ะในทุกวันน่ะขอบใจมากนะฉันน่ะชอบคุโรโร่ที่ทำอะไรแบบนั้นมากเลยนะครับก็คุโรโร่ก็ตอบตัดภาพมาที่การฉายหนังโรงกันละนะครับเริ่มละเอาขึ้นจอโปรเจคเตอร์ฉายปึ้งเด็กๆทุกคนตื่นตาตื่นใจมากทันทีที่ Watching Ranger หรือขบวนการซักล้างเนี่ยนะได้ฉายออกทางโปรเจคเตอร์ของพวกเขานะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นภาษาที่พวกเขาฟังออกยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่แบบว่าทำไมพวกเราถึงได้ดูการ์ตูนสนุกแบบนี้เนี่ยโอ้โหก็เชียร์ใหญ่เลยครับแบบมีความสุขกันมากเนื่องจากว่าพวกทีมภาคอะไรเนี่ยอยู่หลังม่านแล้วก็แบบชื่นชมยินดีกับความสำเร็จครั้งนี้ของตัวเองเป็นอย่างมากเราทำได้แล้วนะทุกคนอะไรเงี้ยนะบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความชื่นมื่นชาแนกแล้วก็แฟรงคินเนี่ยก็กระซิบกระซาบกันว่าเฮ้ยอันเนี้ยเสียงคุโรโร่ภาคปะแฟรงคินก็บอกว่าก็ว่าอยู่ว่าช่วงนี้หายไปไหน
โอ้มานั่งผ้าตรงนี้กันนี่เองโอ้โหไม่ชวนเราเลย เขาเป็นแบบฟิลนั้นนะครับเรื่องราวมันก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานแย่งผู้ชายกันบ้างอะไรกันบ้างแต่ว่านะครับอยู่ๆเนี่ยเสียงก็หายไปนะเหมือนกับว่าเครื่องฉายมันขัดข้องคือมีแต่ภาพที่ฉายแต่เสียงมันขัดข้องเสียงมันหายไปนะครับในตอนนั้นเองนะครับบาทหลวงเขาก็เข้ามาบอกว่าเฮ้ยเหมือนกับว่าตัวฟิล์มมันจะไปพันอะไรสักอย่างอะไรมีแบบอุบิเหตุเล็กน้อยอะไรเงี้ยทำให้แบบอาจจะต้องหยุดฉายไปก่อนถ้าเกิดว่าจะหยุดฉายไปเฉยเนี่ยเดี๋ยวน่าจะเกิดความวุ่นวายกันแน่นอนเพราะว่าที่คนที่รอดูอยู่เนี่ยมันมีแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นในตอนนั้นเองครับต้องมีใครสักคนทำอะไรสักอย่างและคนคนนั้นก็คือคุโรโร่นั่นเองนะคุโรโร่เนี่ยเลือกที่จะออกไปจับไมค์หน้าเวทีนะครับแล้วก็ไปยุติความวุ่นวายที่ทุกคนกำลังจะก่อกันขึ้นประมาณว่าแบบเฮ้ยหนังอยู่ไหนยังอยู่ไหนรีบฉายต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนนั้นคุโรโร่ก็รีบออกไปหน้าเวทีคุโรโร่ก็ใช้ความเป็นคาริสมาส่วนตัวเสน่ห์ส่วนตัวของเขาเนี่ยบอกว่าบูขอโทษทีนะฉันนึกว่าฉันเพิ่งไปกินข้าวมาฉันไม่รู้เลยว่าเรื่องมันจะสะดุดแบบนี้ขอโทษทีนะบูทีนี้พอฉันกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยท้องฉันก็เลยเสียนิดหน่อยฉันก็เลยไปกดหยุดหนังไว้คู่นึงเองแหละนะเรื่องถึงตรงไหนแล้วนะอ๋อถึงตรงนั้นเหรออ๋อโอเคหลังจากนั้นคุโรโร่ก็เริ่มพากย์เป็นตัวละครที่อยู่ในหนังเมื่อกี้นะครับแล้วเริ่มพากย์แยกเสียงเป็นทีละตัวละครเหมือนกับ2ตัวละคร3ตัวละครกำลังคุยกันคนดูก็แบบเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมนายถึงพากย์เก่งจังเฮ้ยพากย์เป็นตัวละครคนละตัวกันได้หมดเลยบ้าอ่ะทำได้ยังไงทำให้แบบเมื่อกี้ที่ยังเกิดความวุ่นวายอยู่เลยอ่ะเงียบสงบกันหมดเลยครับเพราะการที่คุโรโร่เข้ามาอยู่สถานการณ์นั้นได้อย่างทันท่วงทีและตอนนี้หนังก็พร้อมจะฉายต่อแล้วใน3 2 1รับชมต่อนะครับทันทีคุโรโร่พูดเสร็จปุ๊บหนังก็ฉายต่อทันทีเรื่องราวก็ดำเนินไปอย่างสนุกสนานเอาละแล้วหลังจากนั้นก็มีการพากย์สดกันเกิดขึ้นด้วยบนเวทีโอ้โหยิ่งมันเข้าไปใหญ่และบอสของคราวนี้ก็คือปีศาจกระป๋องสีที่พากย์โดยคุโรโร่แล้วพากย์สดด้วยโหแม่งมาอย่างจอมมารเลยนะครับซึ่งการที่แบบคุโรโร่สามารถพากย์เป็นตัวร้ายได้ดีมากๆเนี่ยทำให้เด็กๆในที่นั้นกลัวจริงๆครับไอ้หมอนี่มันใช้ได้ดีว่าอะไรเงี้ยแม้แต่พวกแบบมาจิพวกฟริงพวกอุโบกินนะครับก็คือแบบเฮ้ยยอมรับในฝีมือของคุโรโร่หมดเลยนะว่านี่เหรอฝีมือของคุโรโร่แล้วแบบเกิดความขนลุกแล้วก็ตื่นตันใจคิดว่าน่าจะเป็นตอนนี้เองนั่นแหละที่หลายๆคนเนี่ยนะครับเริ่มมีความเคารพในตัวคุโรโร่เกิดขึ้นคือฉากหลังเนี่ยก็เล่นไปแต่ข้างหน้าเนี่ยก็มีคุโรโร่ภาคสดไปด้วยยัดเข้มันเท่มากทุกคนและหลังจากที่คุโรโร่ภาคเป็นตัวร้ายเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็กลับมาภาคเป็นเลสนะต่อให้หน้าจะถูกกลบด้วยการแต่งหน้าที่สกปรกแต่หัวใจของพิงค์ที่แสวงหาความรักที่แท้จริงไม่มีทางแปดเปื้อนหรอกนะครับโอ้โหเรื่องราวก็กลายเป็นเรนเจอร์ของจริงแล้วนะครับเกิดการต่อสู้รวมพลังครีนเรนเจอร์อะไรเงี้ยโอ้โหว่ากันไปแล้วก็สามารถเอาชนะศัตรูในหนังมาได้ด้วยการพากย์สดของทุกคนก็เย้เฮยินดีปรบมือร้องลั่นนี่คือความสุขเล็กๆของเด็กของเมืองนี้ทุกคนแม่งจะว่าดีก็ดีจะว่าซึ้งก็ซึ้งจะว่าน่าสงสารก็น่าสงสารเนอะแม่งแบบเด็กไม่มีโอกาสอ่ะนั่นแหละหลังจากนั้นก็คือคุโรโร่เนี่ยก็ได้รับความชมจากบาทหลวงเนาะรวมถึงทุกคนในที่นั้นด้วยอะไรเงี้ยนะครับแล้วบทเนี้ยมันส่งไปถึงใจทุกคนจริงๆครับอย่างที่บอกคนที่เคยเหมือนแกล้งคุโรโร่ต่างๆนาทั้งอุโบกินทั้งฟิงอะไรเงี้ยก็คืออยากจะเข้าแก๊งด้วยโดยเฉพาะน้องซาลาซ่าที่ตอนนั้นเนี่ยอยู่ๆก็มาอยู่กับอุโบกินได้ไงไม่รู้มายืนข้างอุโบกินแล้วก็บอกว่าคุโรโร่นายเนี่ยเป็นคนที่สุดยอดจริงๆฉันต้องมองนายใหม่แล้วล่ะจากตอนแรกที่น้องซาลาซ่าเนี่ยมองคุโรโร่แบบมองโบใช่ไหมนายกลัวฟิงเหรอคุโรโร่ไม่ได้เดี๋ยวฉันเอาของไปให้ฟิงแจกให้อะไรอย่างนี้แต่พอจบหนังปุ๊บโอ้โหทุกคนไม่มีการมองโบคุโรโร่อีกต่อไปนะเคารพคุโรโร่จากหัวใจแล้วประมาณนั้นแล้วก็งานภาคงานเนี้ยโอ้โหมันเข้าถึงทุกคนจริงๆรวมถึงอุโบกินด้วยนะคือจะเน้นอุโบกินเป็นพิเศษเพราะอุโบกินกับคุโรโร่เนี่ยสายสัมพันธ์เขาลึกซึ้งมากอุโบกินเนี่ยก็ยอมรับในตัวคุโรโร่จากใจจริงแล้วก็อยากจะเข้าทีมภาคเดียวกันกับคุโรโร่ด้วยอยากจะมาช่วยคุโรโร่ภาคตัวละครอื่นคือตอนแรกคุโรโร่มันเหมาเกือบหมดเลยใช่ไหมถ้าไม่ใช่ตัวละครหญิงแต่คราวเนี้ยเพื่อนๆในแก๊งคนอื่นเนี่ยเขาเริ่มอยากจะภาคตัวละครอื่นๆบ้างละคนนู้นก็อยากภาคนงบุรากะก็อยากภาคตัวนี้อยากภาคกรีนเฟตันก็อยากภาคเยลโล่ตัวของฟิงก็อยากภาคบลูตัวของวอกินอยากภาคปีศาจอะไรอย่างก็เป็นอย่างนั้นก็แบ่งบทกันไปนะครับทวนก็แบบมีความสุขมากและอุโบกินก็มีการยอมรับในตัวคุโรโร่แบบตรงไปตรงมาโดยบอกว่าสิ่งที่ฉันโดนมาตลอดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมัดของใครนะคุโรโร่ในวันนี้เนี่ยหมัดของนายเป็นหมัดที่หนักที่สุดละโดนฉันเข้าเป้าที่สุดเลยแล้วก็ขอจับมือกัน
นะครับทั้งสองคนก็กลายเป็นพันธมิตรให้แก่กันแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็แบ่งบทให้กันแล้วก็พากย์เสียงด้วยกันนะทั้งเป็นการซ้อมหลังเวทีหน้าเวทีพากย์สดบ้างอัดเสียงพากย์บ้างนะครับสร้างความสุขให้กับเด็กๆในเมืองแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับที่เป็นจุดกำเนิดของกองโจรเงามายานะได้ยังไงใช่ไหมก็คือหลังจากที่ทุกคนทำเป็นรูทีนแล้วนะบทพากย์ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแบบมันเริ่มลงตัวแล้วทุกคนก็แบบเอ้ยจะว่าไปพวกเราเนี่ยที่ทำงานกันอย่างเงี้ยก็เหมือนกับทีมนักพากย์เลยเนอะเหมือนกับพวกทีมผจญภัยอะไรแบบเนี้ยนะเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยควรจะมีชื่อทีมปะก็แบบเด็กๆนะอยากมีชื่อทีมตัวของโนบุโดกะก็เลยบอกว่างั้นพวกเราเนี่ยเหมือนกับพวกคณะเดินทางมากกว่าไหมปาคุโนดะก็เลยบอกว่างั้นเอาเป็นกองพลปะพอเป็นคำว่ากองพลเนี่ยเฮ้ยดูยิ่งใหญ่ขึ้นมาทันทีใช่ไหมแต่คุโรโร่บอกว่าถ้าเป็นกองพลเนี่ยแปลตรงตัวว่ามันต้องมีคน1,000 คนขึ้นไปเลยนะกองพลอ่ะเรามีแค่นี้มันจะเป็นกองพลได้ไงนะครับคุโรโร่ก็พูดตรงๆอุโบกินก็บอกอุ้ยนายเนี่ยมันเรื่องมากจริงโอ้ยมันต้องตรงตัวขนาดนั้นเลยเหรอก็อาจจะเป็นแบบว่าพวกเราคนหนึ่งอาจจะมีพลังเท่ากับคน100 คนก็ได้พอไปรวมกัน11 คนก็เป็น1 กองพลไงก็เป็นอย่างนั้นทุกคนก็เลยตกลงกันว่างั้นเราเป็นกองพลแล้วละกันวันนี้กองพลอะไรดีล่ะกองพลซัมติงอะไรดีนะครับอีกคนก็บอกชื่อดีนี่กองพลซัมติง ไม่ใช่มันไม่ใช่แบบอย่างนั้นอีกคนก็เอาเลยรับสมัครทีมภาคกองพลซัมติงเราอยากได้คนเพิ่ม ไปกันใหญ่แล้วนะทีนี้ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเกี่ยวกับการเล่นคำภาษาญี่ปุ่นด้วยผมก็เลยไม่ค่อยมั่นใจแต่มันประมาณคำว่ากองพลในที่เนี้ยมันก็คือชื่อกลุ่มของโจรเงามายาแต่ว่ามันเป็น2 ตัวสอนที่มาจากว่าการเดินทางนะครับกับกลุ่มพอเอามารวมกันแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นคำว่ากองพลนะครับแล้วน่าจะเป็นพ้องเสียงกับโจรเงามายาในภายหลังได้มั้งนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเรื่องภาษาอาจจะต้องรอภาษาไทยแบบออฟฟิเชียลออกอีกทีหนึ่งถึงจะรู้นะครับหลังจากนั้นเขาก็ไปคุยเหมือนวิดีโอคลีนพาวเวอร์เรนเจอร์เนี่ยม้วนอื่นๆมาช่วยกันพากย์อีกแต่สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ผมไม่รู้หรอกแต่ว่าวิดีโอมันหมดมันกำลังจะหมดแล้วอีกประมาณ 3-4 ตอนอะไรเงี้ยจะไม่มีอะไรดูแล้วนะอาจจะต้องดูตอนซ้ำกันแล้วก็มีการเริ่มพูดกันแล้วนะว่าเฮ้ยหรือเราจะไม่จำเป็นต้องใช้วิดีโอพวกนั้นแล้ววะเราก็เล่นกันสดๆเป็นแบบเป็นละครเวทีไปเลยดีไหมนะคุณโลก็บอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่งั้นเราตัดชุดไม่ทันนะทั้งชุดตัวร้ายแล้วก็ชุดพวกเรนเจอร์เราตัดชุดไม่ทันเลยจำเป็นที่ต้องมีวิดีโอข้างหลังแหละแล้วเราเป็นนักพากย์ก็คุยกันไปแบบมันยากมากเลยนะที่หาตอนต่อเจอทีนี้เนี่ยอุโบกินดูกระตือรือร้นมากเป็นพิเศษนะเพราะตอนนี้อุโบกินรู้สึกว่าเราไม่ต้องใช้วิดีโอแล้วเว้ยเราเล่นโชว์เลยเราเล่นสดเลยเพราะเชื่อมั่นในตัวคุณโลแล้วก็เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ฉันอยากทำมากคุณโลก็เลยถามว่านี่คือสิ่งที่อุโบกินอยากทำเหรอนายอยากทำอะไรเหรออุโบนะครับอุโบก็บอกว่าทัวร์แสดงรอบโลกกับนายไงเย้และฉันก็อยากจะได้บทบาทตัวร้ายอันดับ 1ของโลกด้วยนี่คือโอ้โหโคตรซึ้งทุกคนเนี่ยพอมันพูดอย่างเงี้ยก็เลยพอเข้าใจแล้วว่าทำไมตอนยอร์กซิตี้นะตัวของคุณโลถึงร้องไห้ตอนที่อุโบกินตายนะครับแล้วก็เกิดการฆ่าล้างบางทั่วเมืองบทสวดแห่งอุโบกินคือแบบเฮียนะพอเข้าใจแล้วเขารักกันจริงๆไว้กลุ่มเนี้ยแต่มึงก็เฮียจริงๆเหมือนกันนะอันนี้ผมก็ไม่อยากจะมาโรแมนติไซส์แต่ว่าอาจารย์เขาก็เขียนให้เราแบบให้เรารักกลุ่มนี้ได้จริงๆนะในขณะเดียวกันมันก็เลวมาก ทั้งรักทั้งชังนะครับมาต่อในเรื่องกันดีกว่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ถึงคิวบทภาคของน้องซาลาซ่าแล้วนะครับน้องซาลาซ่าจะมาภาคต่อแต่ตอนเนี้ยน้องซาลาซ่ากลับไม่อยู่ครับโดยเพื่อนๆบอกว่าน้องซาลาซ่าให้ผลว่าเขากลับบ้านนะครับคือแยกตัวไปคนเดียวซึ่งคุณโลก็แอบเป็นห่วงแหละว่าแบบเฮ้ยไปคนเดียวเนี่ยนะอันตรายนะแต่เพื่อนบอกว่าเฮ้ยแต่บ้านน้องอยู่แถวนี้เองไม่เป็นอะไรหรอกมั้งนะครับตัดกลับไปที่น้องซาลาซ่าตอนนี้น้องซาลาซ่าจริงๆแล้วไม่ได้กลับบ้านไม่ได้ไปทำเวรอะไรทั้งนั้นเพราะน้องมั่นใจว่าในป่าอูกะนะที่เป็นสถานที่ปลายทางเนี่ยที่ป่าอูกะเนี่ยมันมีวิดีโอกองพเนินอยู่นะแบบกองใหญ่มากเพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะต้องมีตอนต่อแน่ๆเลยนะครับแล้วเธอก็อยากทำเซอร์ไพรส์ให้กับเพื่อนๆก็เลยไปที่ป่าอูกะเนี่ยคนเดียวแล้วก็ตัดภาพไปที่โจรกลุ่มหนึ่งไอ้โจรรถตู้กลุ่มนั้นที่ผมบอกไปนั่นแหละนะมันบอกว่าเอาละใกล้ได้เวลากลับกันละเหลือเหยื่อสักคนหนึ่งเราถึงจะแบบไปขึ้นเงินอะไรอย่างนั้นเราไปเล่นมันให้สะใจเลยนะประมาณนี้เอาแล้วครับชิบหายแล้วน้องซาลาซ่าจะรอดไหมเนี่ยแล้วเนี่ยครับในวันต่อมาวันที่ต้องฉายหนังแล้วแต่ซาลาซ่าก็ยังไม่กลับมาพากย์หนังเลยเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยแทนที่จะมีหนังตอนใหม่ฉายนะแต่คุโรโร่กลับขอขึ้นเวทีแล้วบอกว่าวันนี้พวกเราจะไม่ฉายหนังนะเพราะเพื่อนรักของพวกเราซาลาซ่าได้หายตัวไปตั้งแต่วันก่อนแล้วไม่รู้ว่าหายไปไหนเราต้องแบบออกตามหาเพื่อนๆก่อนที่จะมาสนุกกันเพราะฉะนั้นทุกคน
รอฉันก่อนนะขออภัยในความไม่สะดวกในครั้งนี้ด้วยนะครับแต่แทนที่ทุกคนเด็กๆทุกคนจะโวยวายอะไรกันใช่ไหมการว่าน้องๆที่มาดูเนี่ยกลับเข้าใจแล้วก็บอกว่าได้เดี๋ยวพวกฉันจะช่วยตามหาซาลาซ่าเองนะว่าซาลาซ่าไปไหนเอาหูเป็นกลายเป็นแบบกองกำลังนับร้อยคนอะเป็นเด็กๆที่จะมาช่วยตามหาซาลาซ่าเป็นอย่างนั้นนะโคตรดีเลยมันหลงคาริสมาของคุณโรโลเต็มที่แล้วผมบอกให้โอ้โหออกตามหาที่นู่นที่นี่ที่นั่นเห็นสร้อยคอแล้วน่าจะตรงนั้นแน่เลยแล้วก็เห็นละปลายทางน่าจะเป็นป่าอุกะโอเคทุกคนก็เลยไปที่ป่าอุกะกันนะครับปรากฏว่าที่ป่าอุกะเนี่ยเชี่ยมันมีเหมือนกับถุงห้อยอยู่อะหลังจากนั้นก็ปีนต้นไม้ไปเก็บห่อนั้นมานะครับห่อที่คาดว่าน่าจะเป็นร่างของน้องซาลาซานะครับแล้วเปิดดูออกว่าใช่ไหมปรากฏว่าอีเหี้ยใช่เลยครับมันคือร่างทั้งร่างของน้องซาลาซ่าที่แบบโดนยัดใส่ถุงผ้าแล้วเอาไปห้อยที่โคตรเร็วมากแล้วก็มีใบไม่รู้ปะเอาไว้ตรงต้นไม้ใหญ่มีแค่คุณโลกคนเดียวที่อ่านออกนะภาษาตัวนั้นอะแล้วสำคัญเลยนะมันไม่บอกเราเว้ยว่ามันอ่านว่าอะไร ประเด็นคือตรงนี้เลยเจ็บใจมากแต่คุณโลไม่อ่านให้ใครฟังทั้งนั้นคุณโลบอกว่ากูไม่อ่านให้ฟังเด็ดขาดกูเด็ดขาดกูก็ไม่อ่านมึงจะฆ่ากูตายกูก็ไม่อ่านเว้ยถ้าอยากรู้ไปหาวิธีอ่านเองสิวะแม่กูต้องตายกูไม่บอกมึงหรอกเพราะอะไรก็ไม่รู้ทูนก็ร้องไห้เสียใจก็สมควรแล้วล่ะนะครับแล้วก็รีบพาน้องซาลาซ่าเนี่ยกลับไปโบสถ์หาหลวงพ่อในที่นั่นนะครับเหมือนจะมีผู้ใช้เด่นนะที่สามารถทำให้ร่างกายน้องซาลาซ่าที่แบบสภาพมันเหมือนน้องซาลาซ่าตอนแรกอ่ะโอ้ร่างกายมันแตกไปทั้งล่างครับจนแบบมันใส่ถุงได้อ่ะใส่ถุงใบเล็กๆได้อ่ะแต่พอกลับมาที่โบสถ์อ่ะน้องซาลาซ่าเหมือนกับแค่นอนไปเฉยๆนะเพราะว่ามันเป็นฝีมือของผู้ใช้เด่นคนหนึ่งที่เหมือนกับซ่อมร่างของน้องซาลาซ่าขึ้นมาได้นะครับแล้วเหมือนมาจิจะสนใจคนนี้มากไม่แน่ใจว่าคนนี้อาจจะเป็นอาจารย์ของมาจิก็ได้คนนี้ชื่อว่าคุณเรนโกะมาจิก็จะมาถามว่าคุณเรนโกะคะถ้าเกิดว่าหนูฝึกเนี่ยหนูจะทำแบบคุณเรนโกะได้ไหมนะคุณเรนโกะบอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าสิ่งนี้มันอยู่ที่ความสามารถพิเศษส่วนบุคคลต่างหากมาจิก็เลยบอกว่าอ๋อมันเกี่ยวข้องกับแสงสว่างที่อยู่รอบๆตัวคุณใช่ไหมคือหมายถึงออร่านะครับคือมาจิแม่งสามารถมองเห็นออร่าได้แบบไม่ต้องฝึกอ่ะโคตรโหดคุณเรนโกะบอกว่าเธอมองเห็นออร่าได้เหรอแล้วก็แบบเริ่มเห็นแววในเด็กคนนี้นะครับแล้วก็บอกว่าถ้าพี่เลี้ยงของเธออนุญาตเมื่อไหร่ก็มาหาฉันทุกเมื่อถ้าอยากมาเรียนนะให้เอาเครื่องรางเหรออันเนี้ยเอาไปให้นะเอาไปขึ้นรถบัสแล้วบอกว่าจะไปหมู่บ้านคิริโมริแล้วพวกเขาจะพามาส่งเองแบบฟรีๆนี่เขาว่าอย่างนี้หลังจากนั้นนะครับหลังจากงานศพเนี่ยคุโรโร่ก็วิ่งตามอุโบกินออกไปนะซึ่งอุโบเนี่ยบอกว่าเขาจะไปล้างแค้นให้กับผู้ที่ทำอย่างนี้กับตัวของน้องซาลาซ่าซึ่งคุโรโร่บอกว่าเดี๋ยวก่อนครับคุณอุโบผมขอคุณ3 ปีได้ไหมเดี๋ยวก่อนที่ผมจะอายุ14เนี่ยในตอนนั้นผมจะเตรียมทุกอย่างให้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยนะครับซึ่งอุโบก็บอกว่าอะไรรอ3 ปีแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาฮะคุโรโร่มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเหรอในตอนนั้นคุโรโร่บอกว่าเปลี่ยนสิครับตอนนี้เนี่ยมันมีการปฏิวัติการสื่อสารขึ้นในโลกแล้วในตอนนี้ถ้ามีการวางโครงสร้างพื้นฐานแล้วเนี่ยเดี๋ยวทุกคนบนโลกจะสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ภายในพริบตาเลยแหละครับก็น่าจะหมายถึงพวกเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้มั้ยคิดว่านะเดาแล้วตอนนั้นเองเนี่ยสภาพแวดล้อมของแต่ละคนเนี่ยจะสามารถเชื่อมต่อเข้าหากันได้เป็นหนึ่งเดียวกันและนั่นแหละข้อมูลที่เราจะตามหามันที่เจออุโบกินก็เลยถามว่าแล้วไงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องครั้งนี้วะคุโร่ก็บอกว่าพวกคนร้ายมันจะต้องเหลือภาพเอาไว้อย่างแน่นอนครับข้อความที่ต้องการดึงดูดความสนใจอย่างแรงกล้าฉากฆาตกรรมที่ถูกสร้างขึ้นอย่างจงใจสถานที่ตรงนั้นมันเหมือนกับโรงละครไม่มีผิดเลยที่ตรงนั้นเองจะต้องมีใครบางคนบันทึกภาพเอาไว้แน่นอนครับก็คือบันทึกภาพฆาตกรรมหรือการสร้างฟิล์มขึ้นมานั่นเองโคตรโลกจิตไอ้เหี้ยแล้วนั่นแหละเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอินเทอร์เน็ตหรือว่าสิ่งที่คนเชื่อมต่อได้มันจะต้องเอาหนังบ้าๆนั้นมาฉายแน่ๆจากตอนนี้เนี่ยคุโรโร่ก็จะอธิบายยืดยาวเลยนะครับผมขอสรุปเลยแล้วกันอารมณ์เหมือนกับคุโรโร่เนี่ยจะสร้างที่อยู่ของพวกคนร้ายขึ้นมานะอารมณ์เหมือนกับพวกดาร์กเว็บอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับล่อให้พวกคนร้ายเนี่ยมาอัปโหลดสิ่งชั่วๆที่อยู่ในโลกใต้ดินขึ้นมาเท่านั้นแล้วคนที่คุมเกมอยู่โลกเบื้องหลังอย่างพวกคุโรโร่ที่สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะว่าใครเป็นคนทำขึ้นมากันแน่และตอนนั้นแหละเราจะไปเผด็จศึกมันอันนี้คือที่ผมตกตะกอนขึ้นมาได้แล้วกันนะครับแล้วก็เป็นชาแดกนะที่เข้ามาฟังบทสนทนานี้ระหว่างคุโรโร่กับอุโบกินแล้วชาแดกก็บอกว่าได้เดี๋ยวฉันจะช่วยด้วยนะโอเคไหมหลังจากนั้นทุกคนนะครับในแก๊งโจรกำมะยารุ่นที่1ก็เข้ามาที่นี่ด้วยแล้วก็บอกว่า3 ปีน่ะมันแป๊บเดียวแหละเรามีหลายอย่างที่ต้องเตรียมตัวนะเว้ยโอเคพร้อมลุยไปด้วยกันรอ3 ปีคุโรโร่บอกว่าเราจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ความรู้เพื่อเข้าใกล้ตัวคนร้ายและในตอนที่เราเจอคนร้ายแล้วเราก็จะเป็นที่ต้องมีพลังมีทักษะในการกำจัดพวกมันและในตอนนี้เองนี่แหละครับที่ตัวของชีล่าเธอได้ตัดสินใจออกจากกลุ่ม
เพราะเธออยากเป็นฮันเตอร์เธอไม่ได้อยากแก้แค้นให้กับเพื่อนรักอย่างซาราซ่าเธอก็เลยตัดใจออกจากกลุ่มแล้วก็ออกเดินทางด้วยหนังสือไดโนฮันเตอร์ของเธอนั่นแหละจนในอนาคตเธอก็ไปพัวพันเข้าไปเจอเผ่าคูของคุรามิก้าแต่ก็ไม่แน่ใจว่าตัวของชีล่าเนี่ยจะมีบทบาทอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าในอนาคตนะก็คงจะมีแหละนะครับบางคนเดาไว้ด้วยว่าด้วยซ้ำว่าแบบชีล่าแม่งคือตัวของปาริสตันใช่เหรอผมนี่เครียดเลยนะถ้าเกิดว่าชีล่าคือปาริสตันจริงเนี่ยคือทฤษฎีนี้มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นศูนย์แต่ถ้าเกิดเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยมันน่าขนลุกเหมือนกันนะโอเคกลับเข้ามาในเรื่องต่อจะจบละก่อนที่เราจะออกจากเมืองนี้ไปเนี่ยนะครับเราต้องเซตระบบของเมืองนครดาวตกขึ้นมาก่อนก็คือหลังจากนี้3 ปีคุโรโร่บอกว่าเขาเนี่ยคงจะฆ่าคนไปหลายคนแล้วล่ะเพื่อสร้างระบบที่แข็งแกร่งของเมืองนี้ขึ้นมาเพื่อไม่ให้ใครมาเหยียบย่ำเมืองนี้ได้แบบที่เป็นอยู่ในตอนนี้ถ้าเกิดว่าซาราซ่าอยู่เนี่ยเธอคงไม่เห็นด้วยกับวิธีการของฉันอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าฉันได้เจอเธออีกในอนาคตด้วยวิธีไหนก็ตามฉันคงจะยินดีก้มหัวให้เธอตลอดไปไม่ว่าจะอีกกี่ครั้งก็ตามนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามฉันจะไม่มีทางยกโทษให้กับไอ้พวกเหี้ยที่มันทำเรื่องแบบนี้เด็ดขาดนะครับแล้วหลังจากนั้นภาพก็จะแพลนไปที่อาวุธที่พวกเหล่าโจรเนี่ยใช้ฆ่าชีวิตของน้องซาราซ่านะครับจะเห็นเลยว่ามันไม่ได้แค่ใช้มีดเล่มเดียวทุกคนมันใช้มีด5 6 7 8เล่มมันน่าจะหั่นเป็นแบบส่วนๆแล้วก็เอาไปใส่ถุงผ้ามันน่าจะอย่างนั้นเลยสภาพคือเป็นเหี้ยมากและนี่คือหลักฐานทุกอย่างที่คุโรโร่รวบรวมมาได้ทั้งบุหรี่ทั้งก้นบุหรี่ทั้งเศษใบไม้ทั้งอะไรพวกเนี้ยเพื่อรอวันแก้แค้นซึ่งในปัจจุบันเนี้ยผมก็ไม่รู้คุโรโร่ได้แก้แค้นไปแล้วหรือยังด้วยนะแต่บทพูดของคุโรโร่ในตอนนั้นน่าจะเป็นตอน10 ขวบ11 ขวบเนี่ยเขาได้บอกว่าเขาจะใช้ชีวิตที่เหลือในฐานะของตัวร้ายเป็นตัวร้ายที่ขนาดที่ว่าทั้งโลกต้องหวาดผวาฉันจะออกแบบเมืองนี้ขึ้นมาใหม่ให้พวกโจรไม่มีทางเข้ามาใกล้เมืองนี้ได้อีกอุโบคุณมาช่วยผมในฐานะหัวหน้าได้ไหมอุโบบอกว่าไม่นายทหารที่คือหัวหน้าคุโรโร่ถ้านายเป็นหัวหน้าแล้วก็จะสั่งให้ท่านทำอะไรฉันก็จะทำทั้งนั้นฉันจะตามนายไปถึงวันตายเลยแล้วคนก็ชี้มือขึ้นเย้โคตรเท่คือแบบโอ้จะบอกว่าเท่ก็เท่แต่พอรู้ว่าพวกมึงทำเรื่องเฮี้ยก็เท่ไม่ลงว่ะเมื่อแบบแต่คือตะขวงใจมากนะครับและหลังจากนั้นวันเวลาก็ผ่านไป3 ปีคราวนี้แหละพวกเขาพร้อมแล้วครับที่จะทำให้ทั้งโลกหวาดผวาจะสังเกตได้ว่าในตอนนี้นะครับหลังจากที่3 ปีผ่านไปคุโรโร่กลายเป็นใส่สูทชุดดำแล้วเนี่ยคนหนึ่งที่หายไปจากตรงนี้นะนั่นก็คือฟิงค์ครับไม่รู้ว่าฟิงค์หายไปไหนเมื่อ3 ปีก่อนฟิงค์ยังอยู่เลยแต่พอมาปัจจุบันฟิงค์กลับหายไปนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฟิงค์ไปทำภารกิจให้คุโรโร่หรือว่าทำไมถึงไม่มาอยู่ในการชุมนุมกำเนิดแมงมุมอะไรแบบเนี้ยนะก็อย่างที่รู้กันกลุ่มแมงมุมเนี่ยก็จะมีการสักรูปแมงมุมเนาะตามร่างกายเพื่อเป็นการยืนยันว่าพวกเขาคือเมมเบอร์ของกลุ่มโจรเงามายาแต่ลำดับมันไม่สำคัญอารมณ์เหมือนชุดนักบอลเป็นเบอร์อะไรก็เป็นอะไรประมาณนั้นมั้งคือแบบไม่มีว่าเฮ้ยเบอร์1มาก่อนเบอร์2มาหลังอะไรไม่ใช่นะเพราะว่าโอโบกินเนี่ยแม่งเบอร์11เลยในขณะที่ก็จะมีเบอร์ต่ำกว่าโอโบกินนะครับทั้งน้องชิซึคุเบอร์8ใช่ไหมแล้วก็โบโนเลนอฟที่เป็นเบอร์10ก่อนโบกินอีกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆเบอร์เนี่ยไม่เกี่ยวว่าใครมาก่อนมาหลังซะทีเดียวนะครับและนี่แหละก็คือจุดกำเนิดของแก๊งแมงมุมนะบอกได้เลยว่าจุดกำเนิดเนี่ยน่าสงสารไม่แพ้อดีตของคุรามิก้าเลยทีเดียวมีทั้งความเหมือนและความต่างเลยนะคือเป็นเด็กที่ไร้เดียงสาเหมือนกันนะครับแต่ถูกโลกเนี่ยสร้างความเกลียดชังให้ถูกโลกหลอมรวมให้กลายเป็นความเครียดแค้นและมันก็กระทบกันมาเป็นทอดๆนะอย่างที่ผมสังเกตนะก็คือกลุ่มโจรเงามายาโดนโจรลูกกระจอกทำใช่ไหมจนทำให้กลุ่มโจรเงามายาเนี่ยเทิร์นดาร์กนะครับแล้วพอเทิร์นดาร์กไปกระทำเผ่าคูของคุรามิก้าต่อทำให้คุรามิก้าก็เทิร์นดาร์กเหมือนกันนะครับเรื่องราวในวันดำเนี่ยหรือคุรามิก้าไปทำให้ใครเทิร์นดาร์กต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็น่าคิดเหมือนกันนะมันเหมือนเป็นการส่งต่อความแค้นกันไปเป็นทีละทอดไม่มีมันจบสิ้นประมาณนั้นแล้วก็กลุ่มโจรเงามายาเนี่ยเป็นกลุ่มที่ผมรู้สึกว่าแม่งเท่มากแต่ก็ไม่สมควรโรแมนติไซซ์มันมากขนาดนั้นเพราะอย่างที่รู้สิ่งที่มันทำแต่ละเรื่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีนะครับฆ่าคนบริสุทธิ์มันฆ่าไม่เลือกสิ่งไหนที่มันต้องการมันต้องได้สิ่งไหนที่มันไม่ต้องการมันก็ฆ่าทิ้งหมดมันเป็นกลุ่มโจรที่ค่อนข้างเลวร้ายจริงๆนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นกลุ่มที่รักพวกพ้องจริงๆถ้าในมุมมองการ์ตูนโชเน็นเรื่องหนึ่งเอาแบบถ้าเราไม่รู้เลยว่าอนาคตมันจะเป็นกลุ่มโจรที่เลวขนาดไหนเนี่ยโอ้โหมันรักกันมากเลยนะโดยเฉพาะอุโบกินกับคุโรโร่นี่แม่งโคตรลึกซึ้งเลยอ่ะเนี่ยแล้วพอเรารู้ตรงเนี้ยแล้วเรากลับไปดูภาคยอกชินอ่ะผมว่าเราจะได้มุมมองใหม่ๆเกิดขึ้นเว้ยว่าเราจะเข้าใจเลยแหละว่าทำไมคุโรโร่ถึงร้องไห้ให้กับการตายของอุโบกินหรือทำไมอยากจะแก้แค้นฮิโซกะ
ให้กับชาแนกแล้วก็กอนโทปี้ขนาดนั้นเพราะว่าเขาอยู่กันมาตั้งนานอะแบบมึงมาฆ่าเพื่อนกูเหรอวะไอสัตว์โดนแน่มึงอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นทรงนั้นเลยนะแบบรักเพื่อนอะคือกูทำใครก็ได้เว้ยแต่ห้ามมาทำพวกกู นี่แหละคือกลุ่มโจรเงามายาก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะก็อาจจะยาวนิดหน่อยเพราะว่าผมพยายามจะอารมณ์เหมือนแบบพากย์เสียงเค้นเสียงให้กับเหมือนฟีลลิ่งในเรื่องด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามันออกมาไม่เวิร์กยังไงก็บอกผมได้นะชอบแบบสรุปสั้นๆมากกว่านี้อะไรเงี้ยก็บอกกันได้นะผมอาจจะได้ปรับปรุงเพิ่มเติมในส่วนของวิธีการเล่าโอเคถ้าเกิดวันนี้ผมพูดตรงไหนผิดไปยังไงหรือว่าลืมเล่าตรงไหนไปยังไงก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฮันเตอร์เพิ่มเติมอีกก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยตอนนี้ผมพยายามจะอ่านภาควันดำให้ถึงล่าสุดอยู่เพื่อทำการสรุปให้ทุกคนได้ฟังนะครับแต่ว่าอย่างที่รู้แหละรายละเอียดมันเยอะมากน่าจะใช้เวลาอีกพักหนึ่งเลยกว่าจะเสร็จนะครับถ้าระหว่างนี้อยากรู้เรื่องอื่นเพิ่มเติมก็บอกกันได้โอเคสำหรับวันนี้ผมเบนจากอันแคนนี่บอยไม่มีอะไรจะพูดแล้วนอกจากว่าขอบคุณครับแล้วก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ